ลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดัมซิ่งนะครับผมหลังจากรื้อเสาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เก็บเศษไปทิ้งครับทีนี้ในเวลาลุยนะครับสำหรับน้องมะนาวและเจ้ายักษ์เขียวว่าจะไม่เยอะนะครับพอรื้อเสร็จจริงๆโอ้โหเยอะมากครับเศษปูนตักให้เจ้ายักษ์เขียวเสร็จก็เดี๋ยวถอยน้องมะนาวเข้ามาครับเยอะมากครับอัดเข้าไปครับให้เหลือเที่ยวน้อยที่สุดกลางทางเซฟหน่อยน่าจะพอแล้วครับเหล็กตัวสำคัญเลยแทงยางนี่โหงานเข้าอีกครับหลังจากที่โอ้ยหยุดยาวครับหลังจากสงกรานต์ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยครับเท่ากับเอาจับอีโมมาวอร์มเครื่องแล้วก็น้องมะนาวครับเดี๋ยวถอยมาขับเองครับคลิปนี้งานราคาพอประมาณเราต้องเซฟครับครับเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปะปนกันไปครับตัวนี้แหละจะไม่ลง เ
ก่อนแล้วกันโอ้โหเหล็กครับได้ค่าเหล้าค่าเบียร์เลยทีเดียวเอาให้ป๋าโก้ไปเลยทุบดีๆได้เยอะนะครับเหล็กเส้นเหล็กในตัวอาคารครับอากาศร้อนครับปลายเดือนเมษายนหลังจากพายุได้ผ่านพ้นไปให้อากาศกลับมาชุ่มฉ่ำเดี๋ยวไปจุดที่ลงครับจุดที่เทเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับแดดหามุมจอดครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปเทเสร็จก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับลาไปแล้วสวัสดีครับ